ที่รักพรุ่งนี้วันเกิดฉันนะเราต้องจัดปาร์ตี้กันนะคะที่รักพรุ่งนี้วันเกิดฉันนะเราต้องจัดปาร์ตี้กันนะคะเดี๋ยวผมจะไปซื้อของนะเอาอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไปซื้อของนะเอาอะไรบ้างเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะให้รายการไปซื้อนะคะเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะให้รายการไปซื้อนะคะฉันคิดว่าเราไปด้วยกันดีกว่าฉันคิดว่าเราไปด้วยกันดีกว่าเราไปโลตัสลาดพร้าวนะคะใกล้บ้านเราไปโลตัสลาดพร้าวนะคะใกล้บ้านแย่จริงๆรถติดอีกแล้วแย่จริงๆรถติดอีกแล้วฉันจะโทรหาป้าให้มางานวันเกิดพรุ่งนี้ฉันจะโทรหาป้าให้มางานวันเกิดพรุ่งนี้สวัสดีค่ะนี่ปุ๊กนะคะพรุ่งนี้ป้าว่างไหมคะอยากจะเชิญมางานวันเกิดค่ะสวัสดีค่ะนี่ปุ๊กนะคะพรุ่งนี้ป้าว่างไหมคะอยากจะเชิญมางานวันเกิดค่ะว่างจ้ะเจอกันพรุ่งนี้ตอน6 โมงเย็นนะว่างจ้ะเจอกันพรุ่งนี้ตอน6 โมงเย็นนะเราซื้อของครบหรือยังคะเราซื้อของครบหรือยังคะมีไวน์แดง1 ขวดมีไวน์แดง1 ขวดมีเนื้อ6 แพ็คมีเนื้อ6 แพ็คมีสลัดผักถุงใหญ่2 ถุงมีสลัดผักถุงใหญ่2 ถุงมีโคลา4 ขวดมีโคลา4 ขวดขนมเค้ก1 ปอนด์ขนมเค้ก1 ปอนด์แอปเปิ้ล3 ผลแอปเปิ้ล3 ผลลักษณะน้ำของไทยลักษณะน้ำของไทยกาแฟ1 แก้วแก้วจาน1 ใบใบดินสอหรือปากกา1 แท่งแท่งกระดาษ1 แผ่นแผ่นเสื้อ1 ตัวตัวคน1 คนคนรถ1 คันคันบ้าน1 หลังหลังมีดหรือกรรไกร1 เล่มเล่มครีม1 กระปุก
กระปุกสัตว์หนึ่งตัวขนมเค้กหนึ่งชิ้นน้ำหนึ่งขวดหนังสือหนึ่งเล่มตัวเลขไทย81 ถึง 90ตัวเลขไทย81 ถึง 90 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 ผมกำลังทอดเฟรนช์ฟรายฉันกำลังทำขนมเค้กสุขสันต์วันเกิดนะครับแม่สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่คุณป้ารับเครื่องดื่มเพิ่มไหมคะคุณป้ารับเครื่องดื่มเพิ่มไหมคะขอ1 แก้วขอบคุณค่ะขอ1 แก้วขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขมากๆครับสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะมีความสุขมากๆนะสุขสันต์วันเกิดค่ะเมื่อคืนนอนดึกมากวันนี้ตื่นสายฉันไปอาบน้ำก่อนนะเมื่อคืนนอนดึกมากวันนี้ตื่นสายฉันไปอาบน้ำก่อนนะผมคิดว่านอนต่อดีกว่าง่วงนอนจังฉันอยากจะกินไก่ย่าง